เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่สงขลาเกิดเหตุเครื่องบินพีซเมเกอร์ของกองทัพอากาศเนี่ยเครื่องยนต์ขัดข้องต้องลงจอดฉุกเฉินนะครับล่าสุดโฆษกกองทัพอากาศออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่มีใครเสียชีวิตพลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยความคืบหน้าครับกรณีเครื่องบินโจมตีธุรการ AU-23 หรือพีซเมเกอร์กองทัพอากาศเกิดเหตุเครื่องยนต์ขัดข้องระหว่างบินกลับจากปฏิบัติการภารกิจให้กับกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่ 9 อำเภอบ่อทองจังหวัดปัตตานีนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ที่ตั้งกองบิน 56 อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินนอกสนามบินโดยท่านพงศักดิ์ยืนยันนะครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตมีนักบิน2 นายและช่างเครื่องอีก1 นายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยสำหรับเครื่องบินพีซเมเกอร์ลำนี้เนี่ยบินขึ้นจากปัตตานีจะไปที่หาดใหญ่สงขลานะครับในเวลา 11:56 นาทีหลังจากนั้นนักบินเนี่ยแจ้งลงฉุกเฉินเนื่องจากเครื่องยนต์ขัดข้องในเวลา 12 นาฬิกาก่อนลงจอดฉุกเฉินที่วัดบางสาราตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่สำหรับเครื่องบินโจมตีธุรการ AU-23 หรือ Peacemaker นะครับเป็นเครื่องบินดัดแปลงมีพื้นฐานมาจากเครื่องบินพลเรือนก็คือ Pilatus PC-6 ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นเครื่องบินเดิมที่กองทัพอากาศสหรัฐจัดมาประจำการในกองทัพเพื่อใช้ในภารกิจปราบปรามผู้ก่อการร้ายมีขีดความสามารถในการขึ้นลงในสนามบินแบบฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับโดยกองทัพอากาศไทยได้รับมอบเครื่องบินรุ่นนี้จากกองทัพสหรัฐเพื่อใช้ในภารกิจทางทหารและปราบปรามผู้ก่อการร้ายเข้าประจำการเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2515 ปัจจุบันประจำการอยู่ที่ฝูงบิน 501 กองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองนะครับก็นับว่าเป็นข่าวดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับดูรายการสดช่องนิว18พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube News 18อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง News 18เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง